บริเวณที่ราบคอนยาดินแดนอนาโตเลียตอนใต้ของประเทศตุรกีเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนื่องจากที่นี่คือจุดที่บรรพบุรุษของเราละทิ้งวิถีชีวิตเร่ร่อนแล้วหันมาใช้ชีวิตแบบสังคมเมืองเริ่มสร้างหลักแหล่งก่อตั้งชุมชนเมืองโบราณที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ขึ้นมาซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อชาทาวโฮยุกอับดุลเฮทูบจะพาไปติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งของเมืองนี้กันครับงานรายได้ดีท่องเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากลหลักสูตร F&B Service Inter โปรแกรมเรียน3เดือนฝึกงานโรงแรม3เดือนเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน 1. การขุดค้นที่ชาทาวโฮยุกดำเนินการมานานกว่า60ปีชาทาวโฮยุกสร้างขึ้นบนเนินดินเทียมที่เกิดจากการทับถมกันของเศษซากการตั้งถิ่นฐานมาอย่างต่อเนื่องในบริเวณเดียวกันทัศนียภาพอันงดงามของที่ราบกว้างใหญ่บ่งบอกว่าชาทาวโฮยุกตั้งอยู่ในทำเลที่ดีเยี่ยมจึงมีผู้คนมาอาศัยอยู่ตลอดระยะเวลานับพันปีในลักษณะที่สร้างบ้านเมืองขึ้นใหม่บนซากบ้านเมืองเดิมจนมีชั้นการตั้งถิ่นฐานในบริเวณเดียวกันนี้มากถึง18ชั้นซึ่งวัฒนธรรมขั้นสูงเหล่านี้สามารถย้อนกลับไปได้ถึงช่วงยุคหินใหม่และปลายยุคหินใหม่โดยชั้นล่างสุดนั้นมีอายุประมาณ 7,100 ปีก่อนคริสตกาลส่วนชั้นบนสุดนั้นมีอายุประมาณ 5,600 ปีก่อนคริสตกาลด้วยการตั้งถิ่นฐานที่ทับถมกันหลายชั้นเช่นนี้จึงไม่แปลกที่การขุดค้นทางโบราณคดีจะเป็นเรื่องยากแต่ในที่สุดเหล่าผู้เชี่ยวชาญก็สามารถขุดค้นหลักฐานจากอดีตการและเปิดเผยสู่สายตาของสาธารณชนในปัจจุบันเป็นครั้งแรกในปี 1958 โดยมีนักโบราณคดีชาวอังกฤษเจมส์เมลลาร์ดเป็นหัวหน้าทีมจากนั้นเขาและคณะก็ได้กลับมาทำงานขุดค้นบริเวณนี้อย่างต่อเนื่องในปี 1961 จนถึง 1965 ในช่วงทศวรรษที่ 1950 และ 1960 เมลลาร์ดได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวโดรักแอฟแฟร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มโบราณวัตถุจากวัฒนธรรมยอร์ตันที่เรียกกันว่าสมบัติแห่งโดรักโดยเมลลาร์ดได้เผยแพร่ภาพวาดสิ่งประดิษฐ์ยุคสำริดจากหลุมศพตื้นๆที่ค้นพบในเมืองโดรักใกล้กับโบราณสถานเมืองทรอยแต่สิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นกลับหายไปเมลลาร์ดจึงถูกกล่าวหาว่าลักลอบขนสิ่งของมีค่าจากประเทศตุรกีด้วยเหตุนี้เขาจึงกลายเป็นบุคคลไม่พึงประสงค์และไม่ได้รับอนุญาตให้ขุดค้นในปี 1965 ก่อนจะลดบทบาทลงมาเป็นผู้ช่วยเท่านั้นแต่เมลลาร์ดก็ยังคงได้รับเครดิตในฐานะผู้บุกเบิกการขุดค้นชาทาวโฮยุกต่อมาในปี 1993 การขุดค้นได้กลับมาดำเนินการต่อภายใต้การรับผิดชอบของเอียนฮอตเดอร์นักโบราณคดีที่เป็นลูกศิษย์ของเมลลาร์ดเขาทำงานที่นี่นานถึง 25 ปีจนถึงปี 2018 โดยในช่วงแรกค้นพบโบราณวัตถุมากกว่า 20,000 ชิ้นภายในระยะเวลาเพียงปีเดียวปัจจุบันมีการนำเอาวิธีการรวบรวมข้อมูลแบบดิจิทัลและการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีเข้ามาใช้ในการทำงานและมีการวางแผนที่จะทำการขุดค้นทางโบราณคดีเพิ่มเติมในอนาคต 2. โครงสร้างบ้านเรือนและประโยชน์ใช้สอยภายในเมืองโบราณชาทาวโฮยุกประกอบไปด้วยอาคารที่พักอาศัยที่สร้างด้วยอิฐโคลนทั้งหมดไม่มีโกดังหรืออาคารสาธารณะบ้านเรือนจะสร้างอัดแน่นเรียงกันใช้กำแพงร่วมกันอาคารส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้จากทางพื้นดินต้องใช้บันไดปีนเข้าจากประตูบนหลังคาแทนดังนั้นหลังคาบ้านจึงทำหน้าที่เป็นถนนภายในเมืองนั่นเองนอกจากนี้ช่องเปิดบนหลังคายังทำหน้าที่ระบายอากาศภายในบ้านหลายๆหลังอีกด้วยบ้านแทบทุกหลังจะมีการตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังสีเหลืองสดเป็นภาพวาดเรขาคณิตและภาพวาดวัตถุที่พบในธรรมชาติตามที่พบเห็นทั้งภาพสัตว์ป่าและฉากการล่าสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับวัวป่าออรอสและกวางตัวผู้สิ่งนี้บ่งชี้ว่าแม้จะหันมาดำรงชีวิตแบบอยู่ถาวรแต่ผู้คนในชาทาวโฮยุกก็ยังคงฝึกฝนการล่าสัตว์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการหาอาหารในบ้านหลายหลังยังพบการนำเอาเขาวัวมาใช้งานและเป็นของตกแต่งบ้านรวมไปถึงฟันและจะงอยปากที่ได้จากสัตว์สายพันธุ์อื่นบ้านแต่ละหลังมักจะมีหลายห้องโดยห้องหลัก2ห้องจะเชื่อมต่อกับห้องเสริมมีการยกพื้นเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆเช่นการทำอาหารผนังจะถูกฉาบไว้ด้วยปูนและมีเตาปรุงอาหารหรือเตาอบตั้งอยู่ชาวชาทาวโฮยุกมักจะดูแลบ้านของตนให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอส่วนขยะที่ไม่ต้องการจะถูกนำไปกำจัดทิ้งนอกพื้นที่ชุมชนนอกจากนี้ยังพบเตาเผาสาธารณะขนาดใหญ่ที่ขึ้นบนหลังคา
และกลายเป็นจุดนัดพบของชาวเมืองตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาจำนวนประชากรในชาทาวโฮยุกจะมีความผันผวนไม่คงที่สูงที่สุดประมาณ 10,000 คนแต่โดยเฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่จะมีประชากรประมาณ 6,000 ถึง 7,000 คน 3. ศพและการฝังศพชาวชาทาวโฮยุกมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตดังนั้นเมื่อมีการสูญเสียเกิดขึ้นศพจะถูกนำมาฝังไว้ใต้พื้นบ้านในท่างอตัวโดยก่อนฝังมักจะบรรจุร่างเอาไว้ในตะกร้าหรือถูกมัดอย่างแน่นหนาด้วยเสื่อกกมีหลักฐานบ่งชี้ว่าร่างผู้เสียชีวิตจำนวนมากถูกวางไว้ในที่โล่งเป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะถูกฝังและมีการรวบรวมกระดูกที่ถูกแยกเป็นชิ้นๆมาฝังไว้ร่วมกันสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝังศพของที่นี่คือในหลายกรณีศพจะถูกรบกวนหลังจากทำการฝังศพไปแล้วและกะโหลกจะถูกถอดออกโดยกะโหลกบางชิ้นถูกพบอยู่ห่างจากร่างในสภาพที่ได้รับการตกแต่งด้วยปูนและใช้ดินเหลืองทาส่วนที่เป็นใบหน้านอกจากนี้ยังพบโครงกระดูกหลายชิ้นถูกทาด้วยสีซึ่งกรรมวิธีเหล่านี้น่าจะใช้ประกอบพิธีทางศาสนา 4. ความเชื่อศาสนาและสภาพสังคมแม้จะไม่มีวัดวิหารหรือสถานที่สำหรับสักการะบูชาใดๆปรากฏชัดเจนในชาทาวโฮยุกแต่ก็มีหลักฐานบ่งชี้ว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีความเชื่ออย่างแรงกล้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นได้จากการใช้กะโหลกประกอบพิธีกรรมและยังมีการค้นพบประติมากรรมเป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบันมีการค้นพบรูปแกะสลักหรือรูปปั้นมากกว่า 2,000 ตัวส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับสัตว์แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นรูปลักษณ์ของผู้หญิงสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการเคารพนับถือพระแม่เทพีหรือเทพธิดาต่างๆด้วยเหตุนี้เมลลาสจึงเสนอความคิดว่าชาทาวโฮยุกเป็นสังคมแบบผู้หญิงเป็นใหญ่หรือมาตาธิปไตยมากกว่าสังคมแบบปิตาธิปไตยหรือเพศชายเป็นใหญ่อย่างไรก็ตามฮอดเดอร์กลับมองว่าหลักฐานที่พบนั้นมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่สามารถด่วนสรุปได้เนื่องจากในการขุดค้นครั้งแรกมีการค้นพบประติมากรรมราว 10% ของโบราณวัตถุทั้งหมดและจากชิ้นงานทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นรูปสัญลักษณ์ผู้หญิงเพียง 5% เท่านั้นเมื่อนำมารวมกับการค้นพบในครั้งหลังๆจึงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารูปปั้นหรือรูปแกะสลักส่วนใหญ่เป็นตัวแทนของสรรพสัตว์มากกว่าส่วนวัตถุที่นำมาใช้ในการสร้างผลงานเหล่านี้ก็มีการเลือกใช้หลากหลายทั้งดินเหนียวหินอ่อนหินปูนหินชิสแร่แคลไซต์หินปูนอะลาบัสเตอร์และหินบาซอลต์หลักฐานเพิ่มเติมที่แสดงว่าสังคมของชาวชาทาวโฮยุกอาจไม่ใช่ทั้งมาตาธิปไตยและปิตาธิปไตยคือตำแหน่งที่กะโหลกศีรษะถูกถอดออกจากร่างซึ่งมีความหมายทางศาสนาและความเชื่อเนื่องจากกะโหลกศีรษะทั้งชายและหญิงมีจำนวนเท่ากันและอยู่ในตำแหน่งเดียวกันส่วนหลักฐานที่พอจะคาดเดาไปทางความเชื่อในเทพเจ้าเพศหญิงคือตำแหน่งการวางรูปปั้นหรือรูปแกะสลักผู้หญิงซึ่งบางส่วนถูกพบในถังเก็บเมล็ดพืชของชุมชนสะท้อนแนวคิดเรื่องพระแม่หรือเทพีที่ปกป้องพืชผลธัญพืชและเป็นตัวแทนของความต้องการผลผลิตทางการเกษตรนอกจากจะถกเถียงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่หรือเทพีแล้วยังมีการเสนอแนวคิดที่ว่าชาวเมืองมีความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับโลกของสัตว์เนื่องจากชาวชาทาวโฮยุกเป็นนักล่าสัตว์และเก็บเกี่ยวของป่าซึ่งมีหลักฐานสนับสนุนเป็นรูปปั้นและรูปแกะสลักสัตว์จำนวนมากที่พบ 5. สภาพความเป็นอยู่ภายในเมืองชาวชาทาวโฮยุกเป็นตัวแทนของยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างการล่าสัตว์และเกษตรกรรมซึ่งไม่เคยมีแบบอย่างความรู้ด้านเกษตรมาก่อนแต่ทักษะด้านเกษตรกรรมก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วโดยมีข้าวสาลีกับข้าวบาเล่เป็นพืชหลักส่วนถั่วพิสตาชิโออัลมอนด์ถั่วลันเตาและผลไม้ต่างๆเป็นพืชที่ปลูกรองลงมาซึ่งนอกจากการเพาะปลูกแล้วก็ยังมีความพยายามในการทำปศุสัตว์โดยการนำแกะมาเลี้ยงภายในบ้านตลอดจนการพยายามเลี้ยงวัวให้เชื่องเครื่องมือเครื่องใช้ส่วนใหญ่สร้างมาจากหินกับหินออฟซิเดียนเนื่องจากยังไม่ได้มีการคิดค้นประดิษฐ์สิ่งของจากโลหะและเครื่องปั้นดินเผาก็มีบทบาทสำคัญในการผลิตเชิงอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากฮอดเดอร์เสนอแนวคิดว่าชาทาวโฮยุกมีวัฒนธรรมความเสมอภาคอย่างมากไม่ใช่แค่ระหว่างชายและหญิงเท่านั้นแต่ยังไม่ปรากฏหลักฐานของลำดับชนชั้นทางสังคมใดๆสังเกตได้จากบ้านที่มีขนาดเท่ากันทุกหลังทั้งยังมีหลักฐานบ่งชี้ว่าทุกคนได้รับสารอาหารที่เหมือนกันแต่หลักฐานเหล่านี้ก็สามารถชี้นำไปอีกแนวคิดหนึ่งที่เคยมีผู้เสนอว่าชาทาวโฮยุกอาจเป็นตัวแทนของสังคมอนาธิปไตยหรืออาจเป็นคอมมิวนิสต์ในยุคแรกๆที่มีแนวคิดอันเข้มแข็งในเรื่องของความเท่าเทียมกันในหมู่พลเมืองแต่ไม่ว่าจะมีสภาพสังคมอย่างไร
แต่สิ่งนี้ก็ไม่ใช่สังคมที่สมบูรณ์แบบเนื่องจากผลจากการศึกษาชี้ว่าความเท่าเทียมกันพังทลายลงเมื่อความมั่งคั่งระหว่างรุ่นได้สร้างความแตกแยกและดูเหมือนจะมีความพยายามที่จะแก้ไขความไม่เท่าเทียมเหล่านี้สภาพความเป็นอยู่ที่คับแคบทั้งยังอยู่ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงอย่างแกะทำให้เกิดโรคภัยใหม่ๆที่สามารถแพร่ระบาดได้ง่ายแม้จะไม่ทราบความรุนแรงแต่สิ่งนี้สร้างปัญหาให้กับสังคมอย่างแน่นอนสะท้อนผ่านร่องรอยบาดแผลสาหัสที่ปรากฏบนกะโหลกศีรษะรวมถึงการเปลี่ยนมารับประทานอาหารที่มีธัญพืชเป็นหลักก็นำมาซึ่งปัญหาทางทันตกรรมอย่างรุนแรงท้ายที่สุดแหล่งที่อยู่อาศัยของชาเทาโฮยุกก็ถูกทิ้งร้างแม้จะยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่ก็มีการสันนิษฐานว่าในฐานะเกษตรกรยุคแรกการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมบางรูปแบบอาจทำให้ประชากรไม่สามารถดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนได้ชาวชาเทาโฮยุกถูกธรรมชาติบังคับให้ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นและแบบแผนการใช้ชีวิตจึงนับว่าเป็นการทดลองใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการอยู่รอดของมนุษย์แม้จะประสบปัญหามากมายแต่สิ่งที่ชาเทาโฮยุกได้เริ่มขึ้นมาก็นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งมนุษยชาติส่วนร่องรอยทางอารยธรรมที่ทิ้งไว้เบื้องหลังก็คือเครื่องพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์บนเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลกนั่นเอง